สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องสวัสดีแก่ที่พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูมะระพี่น้องเคยเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวหมูมะระเบิ่งผมยังไงเบิ่งโอ้ยพี่น้องตอนหมูกินครับอันนี้มะระพี่น้องครับลงมือกินกันครับผมมันห่อนเลยพี่น้องเต็มถ้วยเลยนี่วันนี้ก็ประมาณ30 บาทนะครับวันนี้30 บาทพี่น้องดูสิหมูลองมืออันนี้เส้นหมี่ครับผมว่าเส้นหมี่มันกินง่ายกว่าเส้นเล็กมันห่อนปวดไม่เอามั้งอันนี้ผมได้ทำยังไงเลยครับมาละเดี๋ยวเนาะทำอะไรพี่น้องสุดยอดครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อช่องสวัสดีไก่แจ่ครับผมเพื่อกำลังใจกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ปีคลิปแล้วครับอิ่มละลาครับสวัสดีครับ